สวัสดีครับวันนี้ผมหนุ่มคาร์ดิโอครับวันนี้จะมาแนะนำการใช้ AnyCase ตัวเก่านะครับที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับคือทีวีรุ่นใหม่ๆก็จะเป็นสมาร์ททีวีหมดแล้วตัวนี้จะเป็นตัวรับสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับเพื่อจะใช้กับพวกทีวีรุ่นเก่าที่ไม่ใช่สมาร์ทนะครับเพื่อที่จะแชร์พวก YouTube พวกวิดีโอในมือถืออะไรพวกนี้นะครับเพื่อที่จะรับชมบนทีวีรุ่นเก่านะครับที่ว่าเป็น HDMI แต่ไม่ใช่สมาร์ททีวีหรือว่า Android นะครับแต่ตัวนี้ไม่ได้ใช้แล้วผมจะนำมาคือปัญหาที่ห้องพักผมครับมันจะมีสัญญาณ Wi-Fi แต่ว่าในห้องสัญญาณจะอ่อนนะครับผมจะใช้ตัว AnyCase เป็นตัวขยายสัญญาณหรือเรียกว่า Repeater นะครับซึ่ง Repeater ก็มีขายทั่วไปนะครับตัว300-500 บาทแล้วแต่คุณภาพนะครับแต่ตัวนี้เราดัดแปลงตัวที่เราไม่ได้ใช้งานนำมาใช้ขยายสัญญาณ Wi-Fi นะครับเรามาดูกันนะครับว่าเราจะใช้งานยังไงนะครับก็ตัว USB นี้ก็จะเป็น5 โวลต์นะครับกินกระแส1 แอมป์ขึ้นไปนะครับตัวนี้ผมใช้ประมาณ2 แอมป์กว่า 2.5 แอมป์นะครับก็เป็นตัวจ่ายไฟนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวรับสัญญาณแล้วก็ปล่อยสัญญาณนะครับแล้วตัวนี้เราจะนำไปแปะไว้คือห้องผมมันจะเป็นบานเกตนะครับผมจะใช้ตัวนี้ใหญ่เอาไปห้องนอกห้องแล้วเรามาเทสกันว่าระหว่างใช้ตัวนี้กับไม่ได้ใช้นะครับว่าอินเทอร์เน็ตจะมีความเร็วมากขึ้นเพียงใดนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับเรามาดูการตั้งค่าเลยนะครับเราต้องตั้งค่ากับทีวีนะครับเราต้องใช้ AnyCase เสียบกับช่อง HDMI ของทีวีก่อนนะครับแล้วก็มันจะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะครับเราจะตั้งค่าโดยการใช้มือถือนะครับในการตั้งค่านะครับอันดับแรกเราก็ไปที่มือถือของเรานะครับแล้วก็ไปที่ Wi-Fi นะครับเราไป Connect กับตัวAnyCase นะครับไม่ทราบว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับตัวนี้นะครับ Connect เรียบร้อยนะครับก็ไปที่เบราว์เซอร์ Chrome นะครับเราเข้าไปที่HTTP นะครับ192ที่อยู่ข้างล่าง QR Code นะครับ 192.168.203.1 นะครับแล้วก็ไปเลือกที่อินเทอร์เน็ตนะครับเราไปเลือกตัวอินเทอร์เน็ตที่เราจะเชื่อมต่อนะผมจะเลือกเชื่อมต่อที่คอนเฟอเรนซ์เนี่ยครับตัวที่เราจะใช้อินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็ตกลงไปตัวกล่อง AnyCase ก็จะเปลี่ยนสถานะนะครับตรงนี้นะครับทำการเชื่อมต่อคอนเฟอเรนซ์ให้เราแล้วนะครับส่วนรหัสที่เราจะดูนะครับเราสามารถตั้งรหัส Wi-Fi ที่จะเข้าได้นะครับเรามาดูตรงนี้นะครับเรากลับไปหน้าแรกนะครับรหัส Wi-Fi Password เราสามารถตั้งตรงนี้นะครับตัวนี้มันจะเป็นตัวสัญญาณ Wi-Fi ที่ออกจากตัวกล่อง AnyCase นะครับตัวนี้เราสามารถตั้งได้นะครับผมไม่ได้ตั้งอะไรเดิมๆนะครับอย่างอื่นไม่ต้องตั้งนะครับเรามาตั้งที่สัญญาณ Wi-Fi ที่เราจะเชื่อมต่อนะครับเรามาดูกันว่าไอตัวที่เราเชื่อมต่อสัญญาณมันอ่อนนะครับสัญญาณมันอ่อนเดี๋ยวผมจะมาเทสสปีดดูว่าไอตัวสัญญาณ Wi-Fi ที่ผมจะเชื่อมต่อเนี่ยมันอ่อนแล้วก็มันอินเทอร์เน็ตมันวิ่งเท่าไหร่นะครับแล้วก็มาเทียบกับการ Connect ตัว AnyCase นะครับว่าสัญญาณวิ่งเท่าไหร่นะครับตอนนี้ AnyCase มันอยู่ใกล้เรานะครับสัญญาณจะเต็มนะครับเดี๋ยวผมจะขยับถอดจากตัวโทรทัศน์นะครับเอาไปไว้ตรงหน้าต่างนะครับบานเกตนะครับแล้วก็เรามาเทสสปีดกันนะครับว่า
ตัว Indicate สัญญาขยายสัญญาณ Wi-Fi ได้จริงหรือเปล่านะครับอันดับแรกเรามาดูตัว Conference ก่อนนะครับตัวนี้นะครับสัญญาณมันค่อนข้างอ่อนนะครับเชื่อมต่อไปก่อนนะฮะเมื่อเราการเชื่อมต่อแล้วสัญญาณมีประมาณ 1-2 ขีดนะครับผมจะใช้แอปเทสนะครับ Speed Test นะครับอินเทอร์เน็ตค่อนข้างช้านะครับมาขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็กดที่ไปเลยนะครับเรามาเทสดูกันนะครับตัวนี้ผมเราสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับตัวนี้Conference 2.4G นะครับไม่ทราบว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับตอนนี้อัปโหลดนะครับอัปโหลดแทบไม่ได้นะครับสัญญาณมาหายนะครับสัญญาณอ่อนมากครับอัปโหลดไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเมื่อเราทำการเชื่อมต่อกับตัว Anycase นะครับแล้วก็นำตัวรับสัญญาณเอาไปไว้ข้างนอกนะครับคือเอาแย่ตรงไปในช่องกระจกนะครับว่าสัญญาณมันจะแรงขึ้นหรือเปล่านะครับแล้วก็เรามาเทสสปีดนะครับว่าสัญญาณที่ย่ายจากตัว Anycase นะครับวิ่งเท่าไหร่นะครับตัว Anycase ตัวนี้ Connect กับตัว Conference ที่เราทำการตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเรามาลองดูกันนะครับอันนี้เป็นบานเกตนะครับผมจะทำการใช้อะแดปเตอร์ตัวนี้ถ้าเป็นตัวจ่ายไฟให้กับตัว Anycase นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวสายอากาศนะครับรับสัญญาณ Wi-Fi ผมจะทำการเสียบเข้าไปนะครับตัวนี้ก็จะติดขึ้นมานะครับไฟติดขึ้นมาแล้วก็ผมจะนำตัวรับสัญญาณเอาไปไว้ช่องบานเกตข้างนอกนะครับแล้วเรามาลองเทสสัญญาณกันดูนะครับถึงเวลาเทสนะครับตอนนี้ผมจะเชื่อมต่อกับตัว Anycase ก่อนนะครับนี่นะครับเชื่อมต่อจะเห็นได้ว่าสัญญาณ Anycase สัญญาณจะแรงนะครับมีเต็มนะครับเรามาเทสกันเลยนะครับว่าอินเทอร์เน็ตจะแรงขนาดไหนนะครับตัวนี้เชื่อมต่ออยู่นะครับไปเลยนะครับดาวน์โหลดอยู่ที่ 4.76 เมกะบิตเปอร์เซกนะครับตอนนี้กำลังเทสอัปโหลดนะครับเชื่อมกับตัว Anycase นะครับเดี๋ยวเรามาเชื่อมตัวกับตัวที่สัญญาณอ่อนนะครับ Conference นะครับตัวนี้มี 5G ผมเลือกที่ 2.4 นะครับเพราะว่าตัว Anycase เชื่อมกับตัว 2.4 นะครับตัวนี้ตัวปล่อย Wi-Fi จะอยู่ไกลนะครับประมาณ30 เมตรนะครับแล้วก็มีผนังกั้นนะครับ2 ชั้นนะครับเชื่อมเสร็จนะครับสัญญาณอ่อนนะครับผมจะมาเทสดูนะครับแป๊บนึงนะเปลี่ยนแป๊บนึงสัญญาณหลุดนะครับสัญญาณอ่อนจนหลุดนะครับลองเทสเลยนะครับกำลังหาเซิร์ฟเวอร์นะครับเข็มไม่กระดิกเลยนะมีนิดเดียวเทสได้ที่30นะครับเมกะบิตเปอร์เซกนะครับ
ตอนนี้กำลังเทสอัปโหลดนะครับนี่นะครับ 0.03 นะครับหน่วยเป็นเมกะบิตเปอร์เซกนะครับหรือเรียก30กิโลบิตเปอร์เซกนะครับตอนนี้อัปโหลดขึ้นมาประมาณ10กิโลบิตเองนะครับน้อยมากนะครับเมื่อเทียบกับตัวสัญญาณ Anycase นะครับตอนนี้สัญญาณมาโดนตัดไปแล้วสัญญาณอ่อนมากมือถือมาเชื่อมต่อกับตัว Anycase เหมือนเดิมนะสำหรับท่านไหนไม่เข้าใจหรือจะสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถแอดไลน์หรือว่าโทรมาสอบถามได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ